สวัสดีครับผมสกายนะ คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดคาแรคเตอร์จากเกมที่ผมชื่นชอบให้ดูกันนะครับ ซึ่งเกมที่ผมชื่นชอบนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นนะอะไรที่เป็นแอคชั่นนี่ผมก็แทบจะฟาดมาหมดเลยนะตอนนั้นที่คือบ้ามากครับเล่นทั้งวันทั้งคืน แล้วหนึ่งในเกมที่ผมชื่นชอบก็เป็นเกมตระกูลแนวล็อกแมนนั่นเองนะครับผมเล่นมาเกือบทุกภาคเลยนะตั้งแต่ล็อกแมนดั้งเดิมยันล็อกแมน X นะแล้วก็เป็นล็อกแมนเซโ o ของเครื่องเกมบอยแอดวานซ์นะโอ้โหโดยเฉพาะเครื่องเกมบอยแอดวานซ์นี่ผมค่อนข้างจะชอบเกมล็อกแมนอันนี้มากเลยนะนั่นก็คือล็อกแมนเซโ o นั่นเองครับซึ่งตัวเอกที่ผมจะวาดอยู่มันเป็นตัวล็อกแมนเซโ o ตัวเอกเลยนะครับซึ่งตัวนี้ที่รับความนิยมเพราะว่ามันเป็นเจ้าตัวซีโร่นะซึ่งมันดังมาจากล็อกแมน X นะมันก็เป็นเอาเป็นแบบให้เซโร่เป็นตัวเอกเพียวๆเลยแล้วก็เป็นการผสมระหว่างเจ้าตัวล็อกแมนกับเซโร่มันก็เลยเหมือนแบบใช้ชื่อว่าเป็นล็อกแมนเซโร่นะอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าพอเข้าไปเล่นนี่บอกได้เลยว่าโคตรมันครับเพราะว่าเซโร่นี่คือจุดเด่นมันจะมีอาวุธเป็นดาบเซเบอร์นะแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นมีดาบเลเซอร์บีมเซเบอร์เป็นอาวุธนะดาบใหญ่เลยแล้วก็มีอาวุธสำรองเป็นปืนนะเป็นปืนพกตัวนี้เลยนะครับลักษณะก็จะแบบดูออกเป็นเด็กๆหน่อยนะอารมณ์ให้ก็จะให้ถึงความดั้งเดิมของล็อกแมนฉบับดั้งเดิมนะแต่จะเป็นตัวเซโร่นี่มันก็จะมีตรงนี้ครับปอกตรงแก้มแหลมๆนี่คือตัวนี้นี่ตอนที่ผมได้เล่นนะโอ้โหโคตรมันทั้งฟันทั้งยิงเป็นอะไรที่เท่มากๆนะตัวเนี้ยจัดไปเลยตาก็จะโตๆหน่อยครับคือเห็นดีไซน์มันดูเหมือนแบบพวกดิจิมอนเด็กๆนะแต่ว่าเนื้อเรื่องโคตรเข้มข้นครับคือป่าเถื่อนเลือดสาดครับฟันกันหัวแบะตัวขาดเลยครับ หุ่นยนต์นี่คือเศษอะไหล่กระจายครับนี่โอ้โหตัวในเกมนี่ผมโคตรชอบนะฟันบีมเซเบอร์ทีเดียวปุ๊บพอบอสเดินหมดเท่านั้นแหละบอสตัวขาดเลยนี่โคตรเถื่อนหัวจะกลมๆหน่อยนะแล้วก็จะเป็นหน้ากากที่แบบเป็นแฉกแหลมๆ2แฉกนะถ้าเพื่อนๆวาดดราก้อนบอลบ่อยๆก็จะรู้นะมันเหมือนกับเจ้าเซลล์เนี่ยหัวมันจะแหลมๆ2แฉกแล้วก็ข้างในกลมๆเหมือนกันเลยคือมันเป็นดีไซน์ที่โคตรเท่อันเนี้ยนี่เป็นเกาะฟืบแล้วก็แหลมๆไปเนี่ยตรงเนี้ยแหลมๆแล้วหัวก็จะกลมๆเฟี้ยวแล้วก็เดี๋ยวเอาตรงนี้กระเถิบเข้ามานิดนึงให้มันติดปูดๆหน่อยนึงแล้วตรงนี้แหลมๆเข้ารูปเข้าทรงนี่ขีดมาการที่ผมพยายามจะวาดหลากหลายเรื่องนะเพราะว่ามันเป็นการฝึกเส้นด้วยนะสมัยก่อนก็จะวาดอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะ พอมาตอนหลังรู้ว่าการวาดไม่กี่เรื่องเนี่ยมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันตันมันตีบตันจริงๆเราควรจะวาดให้มันหลากหลายนะแล้วมันจะสนุกนะเพราะว่ามันประสบการณ์มันจะแบบโอ้โหพังผูฉะนั้นผมก็เลยพยายามวาดหลายเรื่องนะจริงๆผมก็ชอบหลายเรื่องด้วยแหละ ทั้งวาดสัตว์ประหลาดทั้งวาดหุ่นยนต์ผมก็เลยเอาแม่งหมดเลยนะ เหมือนไม่สำคัญนะครับสำคัญคือเราจะต้องวาดทุกอย่างครับเจออะไรอยากวาดก็วาดเลยนะนี่อันนี้เราก็จะมาวาดโครงอนาโตมีนะจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องวาดอนาโตมีก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ผมวาดให้ดูนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่เป็นมือใหม่อยากวาดนะการมีอนาโตมีคือการร่างโครงนะนี่เป็นการร่างโครงเป็นส่วนๆอย่างเงี้ยแขนขาก็ร่างแบบง่ายๆนะเพื่อให้เราเห็นสัดส่วนแล้วเราจะได้คำนวณถูกด้วยนะว่าเราจะวาดกระดาษ A4 เนี่ยให้มันพอดีได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็พยายามกะเวลาเราขยับแข้งขยับขาบางทีมันอาจจะตกกระดาษไปนะเราก็สามารถบิดองศากลับมาได้นะขาลักษณะตัวสัดส่วนของล็อกแมนเซโร่ตัวนี้ก็จะแบบหัวโตๆนะคือออกแบบเด็กๆหน่อยแล้วก็มือกับขาก็จะใหญ่ๆแต่ตัวมันจะผอมๆนะครับ
อันนี้คือมือผมจะให้จับบีมเซเบอร์ตรงเนี้ยบีมของมันก็จะโคตรใหญ่เลยนะนี่วาดไปคร่าวๆก่อนอันนี้คือบีมเซเบอร์ประมาณนี้เนี่ยท่านี้เลยแขนอีกข้างหนึ่งมาทางนี้นี่พอเรามีโครงเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะดูภาพรวมได้ง่ายเลยเนี่ยเราจะได้เห็นว่าแอคชั่นท่าของเรานี่มันขนาดไหนประมาณไหนนะเสร็จแล้วเราก็ทำการแต่งเติมดีเทลรายละเอียดครับนี่ก็คือคอไล่มันเลยครับใส่เกราะประมาณนี้ยิ่งถ้าเราจำดีเทลรายละเอียดตัวละครที่เราจะวาดได้ยิ่งจำได้มากเท่าไหร่นะการวาดเราจะยิ่งง่ายมากเลยนะบอกไว้ก่อนเลยถ้าเราดูแบบวาดไปมีแบบแล้วก็เราดูแบบแล้วก็วาดดูแบบแล้วก็วาดโอเคมันวาดได้นะครับแต่แม่งโคตรยากแล้วยิ่งดูนะแม่งยิ่งไม่เหมือนขอบอกเลย มันจะดูแข็งไปหมดเลยฉะนั้นทางที่ดีคือเราพยายามจดจำดีเทลรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะแล้วจำเสร็จแล้วก็ปาดเลยนะแล้วจะเหมือนไม่เหมือนช่างมันนะเราวาดให้คล้ายๆเราต้องฝึกอย่างนี้บ่อยๆนะหากเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆเส้นเราจะกลายเป็นธรรมชาตินะถึงแม้ไม่เหมือนนะแต่ถ้าเราวาดรอบที่3รอบที่4รอบที่5มันก็จะเริ่มเหมือนเรื่อยๆจนกระทั่งแม่งโคตรเหมือนถึงแม้จะไม่เหมือน 100% นะแต่แม่งโคตรเหมือน เข้าใจป่ะครับ นี่คือหลักเคล็ดลับนะและการวาดของเราก็จะไม่เครียดนะคือเราจะต้องพยายามหาวิธีวาดให้มันเป็นธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณนะพอมันเป็นสัญชาตญาณแล้วเราจะแทบไม่ต้องตั้งใจพอเราไม่ต้องตั้งใจแปลว่าเราจะแทบไม่เหนื่อยเลยนั่นเองนะเราแทบไม่ต้องออกแรงสมาธิอะไรมากมายจนเราเพลียนะเหมือนตอนที่เราเล่นเกมเวลาเราเล่นเกมเห็นไหมพอเราตั้งใจมากๆแล้วมันจะเหนื่อยนะพอเล่นจบโคตรเหนื่อยเลยแต่นี่พอผมวาดเสร็จปุ๊บโอ้โหเวลาผ่านไปรวดเร็วแต่ปรากฏว่าผมไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับเพราะว่าเราใช้สัญชาตญาณแล้วเราลากแบบไม่กดดันนะไม่เครียดเนี่ยผมก็วาดปื๊ดไปเลยนะเพราะว่ามันจะผิดสัดส่วนก็ช่างหัวมันนะ เพราะเรามีอนาโตมีแล้วนั่นเองนะผมก็เลยไม่ค่อยหวั่นเกรงนี่ก็จัดเลยไอ้ตรงนี้นี่ก็จะเป็นแบบปอกใส่บีมเซเบอร์นะอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นปอกใส่ปืนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยไม่เหมือนกับไอ้เจ้าตัวล็อกแมนที่อยู่ดีๆปืนมันอยู่ในมือมันแล้วสามารถเปลี่ยนมาเป็นปืนได้เหมือนกับพวกคอปบล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะอันนี้มันจะแบบเป็นบีมก็ใส่บีมแบบสมจริงปืนก็เป็นปืนพกนี่ขาก็จะแบบเป็นเกาะหุ่นแบ่งขีดมาอย่างนี้พอดีผมมีโมเดลด้วยก็เลยพอจะเข้าใจสัดส่วนของหุ่นยนต์ล็อกแมนเซโร่นะมันก็เลยง่ายนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นป้องเนี่ยเป็นท่อนป้องแล้วเราก็เติมดีเทลขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ขาก็จะใหญ่ๆเลยนะเป็นขาหุ่นเติมส้นไปประมาณนี้2 ชั้นเลยนะกะก็แบบยังกะได้ไม่ค่อยดีพอนะเพราะว่าปลายเท้านี่หลุดกรอบไปแล้ว ตรงนี้ก็คือกกน.นะโอเคนี่ตูดเกาะตูดแล้วก็ขาถ้ารู้สึกว่าเห็นป่ะมันรู้สึกว่าเราตอนแรกที่เราสเก็ตมันต่ำไปหน่อยแล้วก็วาดให้มันสูงขึ้นได้เลยนะเราไม่ต้องอิงตามสเก็ตนะการวาดรูปสไตล์ผมนี่คือไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดนะการยึดติดมันทำให้เราเครียดแล้วเราต้องแก้แล้วแก้อีกนะอะไรที่แม่งไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปเลยนะไม่ต้องไปคิดมากเราจะวาดรูปเก่งได้เราไม่จำเป็นต้องย้ำคิดย้ำทำให้มันเหนื่อยแล้วก็เป็นทุกข์นะเราวาดด้วยความสนุกนะครับยิ่งสนุกเรายิ่งมีจินตนาการที่กว้างไกลนะถ้าอยากจะฝึกจินตนาการที่กว้างไกลเราก็ต้องวาดตามบุคคลอื่นบ่อยๆนะเพื่อเปลี่ยนลายเส้นของเรานะหรือเอาลายเส้นของเขามาพัฒนาในตัวของเราด้วยนะยิ่งเราได้ความรู้จากจินตนาการของคนอื่นมาด้วยเรายิ่งได้เปรียบนะครับนี่แบ่งครึ่งนะนี่วาดเท้าแบ่งครึ่ง
แล้วก็จะได้ตัดทำมุมได้นี่ทำมุมมันจะตัดเหลี่ยมนิดนึงนะเพราะหุ่นยนต์มันจะเป็นพวกอย่างเงี้ยต้องมีร่องหลืบจะได้ดูเป็นหุ่นยนต์นี่มีตัดมุม3มิติอันนี้เป็นส้นหูส้นเท้าแบบนี้นี่เติมส้นอันนี้ก็ลากมาแล้วนี่อีกมุมหนึ่งมุมชั้นมันจะดูนูนขึ้นออกมาเดี๋ยววาดให้มันโค้งๆหน่อยนี่เติมศพแล้วโหนี่เป็นไงเท้าก็จะใหญ่เป็นหุ่นยนต์อย่างนี้เลยฮะโคตรเท่เป็นไงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเห็นไหมครับเวลาเราวาดนี่เราไม่จำเป็นต้องดูแบบนะพอเราไม่ดูแบบเราจะลื่นปื้ดอย่างนี้เลยนะมันจะปื้ดไปเลยเพราะว่ามันภาพมันอยู่ในหัวแล้วนะครับแล้วยิ่งเรารู้จักคาแรคเตอร์ตัวนี้ดีมันก็จะยิ่งทำให้เราวาดได้โคตรง่ายเนี่ยผมก็ใส่เลยนะแต่ผมก็ไม่ได้วาดแล้วเป๊ะนะเพราะบางทีผมก็มั่วนะบางทีบางแอคเซสซอรี่หรือบางดีเทลบางทีผมก็ลืมนะใครว่าแม่งจะจำได้หมดทุกอย่างใช่ไหมมันก็มีลืมนะมนุษย์เรามันมีความเสื่อมนะสมองเราก็ไม่ได้จำได้หมดซะทุกอย่างนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแล้วผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเก่งระดับนั้นด้วยนะเพราะมันเหนื่อยนะผมสนุกกับการที่ได้วาดเยอะๆบ่อยๆทีๆตามใจตัวเองนะอาจจะเบี้ยวบ้างช่างมันนะนี่ประมาณนี้เพราะเดี๋ยวเรานี่มันแค่การสเก็ตนะแต่เวลาเราตัดเส้นเราจะไปเล็มเส้นให้มันมีมิติสวยกว่านี้นิดนึงนะนิดนึงไม่ได้เยอะหรอกนิดนึง ประมาณนี้เนี่ยวาดเป็นกล้ามเนื้อตรงแขนมันจะเหมือนใส่ปลอกแขนเป็นกลมๆเป็นแบบหนาๆเลยนะเป็นเกาะแขนน่ะเนี่ยเป็นเกาะแขนเนี่ยเราจะเห็นมุมต่างๆเพราะว่าพวกหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีมุมตัดเหลี่ยมเยอะนะเป็นแบบแนว 3D อาจจะวาดยากนิดนึงเนี่ยมันจะมีบิดอะไรนิดนึงก็มั่วๆไปนะผมก็ไม่ได้แบบชำนาญมุมอะไรสักเท่าไหร่หรอกเนี่ยโค้งพยายามโค้งให้มันสวยๆหน่อยนะนี่มันยังไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่เนี่ยพยายามตัดโค้งมีปอกแขนนะตรงนี้คือปอกแขนแล้วก็ตามไปด้วยมือก็อย่างนี้เลยง่ายๆเป็นไงล่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วโอเคเป๊ะไหมอาจจะไม่เหมือนมากแต่ว่าพอไหวอยู่อันนี้ก็จะเป็นบีมเซเบอร์แบบโอ้โหโคตรจะยาวแล้วแหลมเนี่ยคือตรงนี้มันเท่เลยตรงเนี้ยดาบใหญ่ดูเด็ดผิดมุมนะครับพอลากเส้นตรงกลางจะสังเกตเลยไอ้ด้ามจับนี่แม่งมั่ว คือมันตรงไปหน่อยนะมันต้องแบนเอียงเห็นไหมเพราะดาบมันเอียงเราก็ต้องเอียงตามอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยมันต้องอย่างนี้เนี่ยมันต้องมีเส้นบาลานซ์เนี่ยเห็นป่ะพอมีเส้นบาลานซ์นะเพื่อนๆจะมองได้เห็นมุมที่โอเคเอียงตามผมอาจจะวาดได้ไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวเข้าไปวาดเนี่ยเข้าใจหลักการก็โอเคแล้วเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะพอดูเข้าแก๊ปและสมจริงหน่อยมาต่อไปเราจะวาดส่วนที่ยากที่สุดก็คือทรงผมนะครับว่าทรงผมต้องผิววงเป็นโค้งวงพระจันทร์เลยนี่ตัดมั่วๆโค้งเป็นพระจันทร์ฟืบไปเห็นไหมครับผมจะนุ่มสลวยก็ต่อเมื่อโค้งมั่วนะครับนี่เห็นไหมผมโค้งมั่วเลยเนี่ยประมาณเนี้ยนี่จุดเด่นของเซโร่ก็ต้องทรงผมสีเหลืองที่มันยาวๆอย่างเงี้ยแหละโอ้โหสยายอย่างเท่เป็นไงล่ะโคตรเฟี้ยวเงาะ
เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย